This City Won't Be Lonely Anymore คืออัลบั้มแรกของ Three Man Down ที่วางจำหน่ายในปี 64 ผ่านมา 6 ปีครับกับซิงเกิลแรกพวกเขาสามารถที่เรียกตัวเองได้ว่าเป็นวงที่ประสบความสำเร็จสักทีไม่ว่าจะชื่อเสียงแฟนคลับหรือรางวัลต่างๆมากมายในฐานะศิลปินแล้วครับนี่น่าจะเป็นความต้องการสูงสุดที่ใครๆก็อยากจะได้แต่ทำไมครับในอัลบั้มที่2มันถึงออกมาเป็นแบบนี้เคยได้ยินไหมครับว่า if it ain't broke don't fix it ผมรู้ครับว่านี่คือสิ่งที่พวกเขาอยากที่เป็นจริงๆแต่ผมก็สงสัยครับว่ามันเสี่ยงเกินไปหรือเปล่าเกรงซะว่าผมคงจะต้องทำในสิ่งที่ผมไม่อยากที่จะทำที่สุดแล้วในฐานะผู้กำกับออกนอกห้องอะไรนะอ๋อผมเต้ชูแมนดาวครับเล่นกลองอัลบั้มแรกมันคือการพยายามเข้าใจตัวเกมครับมันคือทิวทอเรียลมันสอนเราว่าโลกของเกมเป็นยังไงโลกของการเล่นดนตรีเป็นยังไงจะเล่นต่อหรือจะเลิกเล่นคือเราเล่นเกมมาตอนแรกเหมือนยังไม่รู้จักเกมพอเริ่มรู้จักเกมปุ๊บเกมเริ่มสอนเราให้เราเข้าใจละว่าแบบเกมมันประมาณไหนจนถึงตอนนี้เนี่ยเรารู้สึกว่าเรากำลังจะจบบอสแรกแล้วหัวหน้าตัวที่1กำลังจะถูกเราพิชิตละแต่เรายังไม่รู้ว่าเราจะพิชิตได้หรือเปล่านะแต่ว่าเรามีไอเทมพร้อมแล้วสำหรับบอสตัวนี้ไอเทมมันเต็มไปด้วยแบบเพลงในอัลบั้มแรกและเพลงในอัลบั้มที่2รวมกันก็เกือบ30เพลงซึ่งมันก็นั่นแหละคืออาวุธที่พวกผมเตรียมมาเพื่อที่จะจบด่านแรก2 3 4โอเค2-1ยิงกูก่อนเลย2-1พี่ดูมาดูเลยเขาดูนะรักคนใหม่ฉันก็ควรต้องดีใจส่วนคนเก่าแบบฉันเนี่ยไม่คิดจะมีใครให้ยิ้มก่อนแอบร้อนแอบรอให้เขาและเธอเดินไปฉันไม่ไหวแล้วอยู่ไม่ได้แล้วฉันจะตายแล้วเย่มันอาจจะดูเป็นคำถามโง่ๆครับหรืออาจจะเป็นการดูถูกเลยก็ได้สำหรับบางคนแต่จากการสังเกตแบบห่างผมครับผมรู้สึกว่าซิงเกิลที่ปล่อยออกมาเรื่อยๆเนี่ยครับผลตอบรับจากแฟนเพลงมันไม่ค่อยจะดีสักเท่าไหร่เอาง่ายๆยอดวิวน้อยครับและถึงแม้มันจะไม่ได้น้อยขนาดนั้นครับแต่ถ้าเกิดเปรียบเทียบกับอัลบั้มแรกที่พวกเขาทำได้หรือเปรียบเทียบกับเพลงที่มียอดวิวสูงสุดแล้วเนี่ยครับมันค่อนข้างที่จะน่าน้อยใจพอสมควรผมเลยสงสัยครับกับทุกอย่างที่ยอมทุ่มเทยอมเสี่ยงมาแต่ผลลัพธ์มันออกมาไม่เท่ากับอัลบั้มแรกเนี่ยสำหรับ Three Man Down แล้วพวกเขาจะรับมือยังไงกับมันแสดงว่าคุณมองว่ามันไม่เท่าอัลบั้มแรกอาจจะหมายถึงในมุมของคนถามใช่ครับอาจจะใช่ครับถ้าสมมติว่าคุณถามว่ามันซักเซสในแง่ของยอดวิวเท่าอัลบั้มแรกไหมมันอาจจะไม่ใช่แต่ถ้าดูตามจุดประสงค์แล้วเราไม่ได้สนใจยอดวิวกับอัลบั้มที่2เท่าอัลบั้มแรกเพราะว่าจุดประสงค์ของการทำอัลบั้มที่2มันคือฟังก์ชันอีกฟังก์ชันหนึ่งเพื่อที่จะทำให้วงเราเนี่ยเป็นวงที่แข็งแรงขึ้นแบรนด์ทีมันดาวมันต้องแข็งแรงขึ้นโตขึ้นเล่นสดสนุกขึ้นวงเรามันพยายามที่จะสอนตัวเองว่าเราจะไปข้างหน้าเรื่อยๆเราไม่แบบหยุดแบบความสำเร็จที่แบบเราเคยทำไว้มันเกิดมาเป็นอัลบั้มที่แบบเรากล้าทำเพลงที่แบบมันก็ขัดแย้งกับยุคสมัยพอสมควรเนี่ยมีเพลงที่ข้ามไปเพลงนึงมันจะเป็นเพลงที่แบบฟีลแบบ EDM เหมือน Full Style of Star ของเอไม่ได้ตอนเยี่ยมเลยเหรอประเด็นคือโอ๊ตมันก็ขายดูไม่ได้แต่รู้สึกว่าเพลง EDM นั้นกูไม่มั่นใจเลยว่ะเลยกูว่าต้องทำเพิ่มว่ะแล้วก็เนื้อเพลงอาจจะต้องเปลี่ยนอัลบั้มที่2สำหรับพี่คือมันเสี่ยงมากซึ่งเราอาจจะไม่ต้องเสี่ยงขนาดนี้ก็ได้แต่ถ้าไม่เสี่ยงขนาดนี้ผลลัพธ์ที่ได้มันอาจจะไม่สูงนะหรือว่าถ้าเราไม่เสี่ยงเลยผลลัพธ์ที่ได้มันอาจจะเท่าเดิมหรือมันอาจจะแย่ลงนะตอนนั้นวงก็คุยกันเหมือนว่า worst case ทุกเพลงไม่ดังเลยแล้วปัจจัยนั้นการดังของเพลงมันเรามองมันหรือเปล่า เรามองมันตั้งแต่ต้นหรือเปล่าว่าเราอยากทำเพลงดังก็คือพอมาคุยกันเรารู้สึกว่าวงก็ไม่ได้มองว่าเพลงไม่ได้มองว่าอยากให้เพลง
อยากให้เพลงดังถามว่ามันดังดีนะแต่ว่าถ้ามันไม่ดังแล้วเราอยากได้อะไรจากสิ่งนี้กลุ่มแฟนคลับที่เป็นผู้ชายมากขึ้นกลุ่มคนฟังเพลงที่กว้างขึ้นใช่นั่นคือโจทย์ที่ยากขึ้นไปอีกสำหรับที่ผมคิดแล้วนะจะทำยังไงให้ผู้หญิงที่ไม่ได้ชอบเพลงไหนบอกเลิกแล้วแต่แฟนเขาชอบในขณะเดียวกันแฟนเขาอาจไม่ชอบฝนตกใหม่ก็ได้แต่วันนี้แม่งมาดูด้วยกันมันจะต้องชอบพร้อมกันมันดีด้วยซ้ำกับการที่โชว์หนึ่งมันจะมีไดนามิกเลนจ์ที่มันแบบมันสวิงได้อะพี่ว่าการทัวร์ด้วยเพลงที่มันคล้ายๆกันยากกว่าสมมุติว่าโชว์หนึ่งมี10เพลงสมมติ10เพลงนั้นมันเป็นเพลงที่โคตรมันเลยมันก็จะมันตั้งแต่แรกจนถึงสุดท้ายคนไม่จะจำไม่ได้เลยว่าเชื่อเราช่วงไหนมันคือช่วงมันวะมันหมดเลยก็เลยรู้สึกว่ามันเป็นคอมบิเนชันที่ถูกต้องแล้วใช่ครับเป็นอะไรที่เข้าใจได้ครับว่าความเสี่ยงและการพลิกแนวเพลงจากเดิมมาเป็นแบบนี้มันคือสิ่งหนึ่งที่ถูกกำหนดเอาไว้ไม่ใช่แค่ในด้านอาร์ติสติกครับแต่มันเชิงบิสเนสเช่นเดียวกันเขาอยากจะดึงแฟนเพลงหลากหลายมากขึ้นแล้วก็สลัดคาดความเป็นบอยแบนด์หรือวงที่เอาใจผู้หญิงนั้นทิ้งไปด้วยความเท่ด้วยความซับซ้อนเหล่านี้ครับผู้ชายสามารถที่บอกว่าตัวเองนั้นชอบThree Men Downได้โดยไม่ต้องเขินอายและสลับวงแล้วพวกเขาได้ทำในสิ่งที่พวกเขาต้องการที่จะทำจริงๆในยุคที่อะไรทุกอย่างหมุนไปไวแบบนี้ครับการทำอะไรเดิมๆมันเหมือนการใส่รองเท้าคู่เก่าแล้วเดินไปเรื่อยๆใช่ครับคุณอาจจะชอบมันแล้วมันใส่สบายแต่ถ้าเกิดคุณเป็นพวกขี้เกียจไม่ยอมซ่อมไม่ยอมล้างหรือไม่ใช่พวกที่ซื้อรองเท้ามาเพื่อสะสมเฉยๆนะครับสุดท้ายโซลคุณก็จะพังรองเท้าคุณก็จะเก่าจะขาดและการซื้อรองเท้าใส่ใหม่ครับมันไม่ใช่การเปลี่ยนแปลงตัวตนของคุณมันเป็นแค่ส่วนหนึ่งเพียงเท่านั้นเพราะว่าตัวคุณก็คือคนที่ใส่รองเท้านั้นอยู่เพราะอะไรกันครับคือตัวตนของคุณจริงๆแล้วถ้าไม่ใช่สิ่งที่เปลี่ยนแปลงเรื่อยๆตามกาลเวลาและถึงแม้รองเท้าใหม่มันจะใส่ยากน้ำหนักมันอาจจะยังไม่คุ้นเคยแต่ถ้ามันฟิตและเหมาะกับคุณจริงๆการเวลาครับจะเป็นตัวบ่งบอกว่ามันคือสิ่งที่ใช่เองและนั่นแหละครับเมื่อพวกเขาได้รองเท้าที่เหมาะสมแล้วคู่ควรแล้วมันจึงออกมาเป็นอัลบั้มที่2ของพวกเขา28ไม่รู้ว่าคนอื่นคิดยังไงแต่ของเรามันคืออัลบั้มนี้มันคือการ wrap up ความรู้สึกความโหยหาความต้องการแล้วก็ความโกรธก็มีกิเลสก็มีทุกอย่างในวัยอายุ28มันแบบมัดขึงตึงแล้วก็พรีเซนต์มันออกมาใน 26-28 เราอาจจะมีความโหยหาอดีตต้องการจะนึกถึงเรื่องในวัยเด็กหรือว่าความแบบเจ็บช้ำความเพนความหลงทางการหลงไหลการคิดถึงโหยหาไม่อยากจากไปกลัวเสียใจทุกอย่างเนี่ยที่เกิดขึ้นใน 26-28 เนี่ยเราเอามาไว้ในนี้เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่ามันออกมาเป็นแบบ MV ที่ดูแบบภาพที่ดูแบบเฮ้ยทำไมดูเด็กจังเลยอะลองแบบทำความเข้าใจมูดของมันเราพรีเซนต์เพื่อคนอายุ28ว่าคุณจำได้ไหมว่าตอนคุณ7 ขวบมันมีสิ่งเนี้ยอยู่ในชีวิตคุณสำหรับผมมันคือการ์ตูนเน็ตเวิร์กตอน10 ขวบ12 ขวบไม่รู้ว่าพุ่งกับทันการ์ตูนเน็ตเวิร์กไหมมันจะเป็นแบบรหัสเด็กข้างบ้านเคยดูรหัสเด็กข้างบ้านอันนี้คือตัวร้ายใน MV เราเป็นแบบรวยมีกล้ามคนใหม่อันนี้นางเอกที่ทิ้งกูไปเท่ดิผมชอบที่เสียงมันเล่นคีย์บอร์ดท่านี้ตลอดขอแบบในMVมันเล่นอย่างงี้นะตลอดแบบไม่เอาลงมาเล่นข้างล่างเอาแบบเล่นอย่างเงี้ยหลักๆเลยอ่ะเอาจริงอัลบั้มเนี้ยมันบางเพลงมันมีมาอยู่แล้วมีมาก่อนหน้านี้ตั้งแต่อัลบั้ม1แต่มันแค่ไม่ได้ถูกดึงมาใช้แต่ว่าจุดเริ่มต้นจริงๆอ่ะมันคือตอนมิลลิไปโคเชล่าแล้วผมก็รู้สึกว่าหลายๆวงในไทยอ่ะก็เกิดอะไรบางอย่างขึ้นตอนที่มิลลิไปโคเชล่าเหมือนกันเพราะว่าแบบตอนมิลลิไปโคเชล่าแม่งแบบโคตรอิมแพคอ่ะก็ไม่ได้อยากไปโคเชล่าแต่แค่อยาก move จากจุดนี้ให้มันแบบกว้างขึ้นมันเป็นจุดเริ่มต้นเล็กๆที่ทำให้รู้สึกว่าอยากปรับค่อยๆจูนเพลงตัวเองที่เป็นเพลงไทยที่คนไทยชอบค่อยๆจูนไปในอยู่จุดที่มันแบบอินเตอร์หรือมันแมสมากขึ้นในความเป็นแบบ worldwide อย่างนี้เหมือนในอัลบั้มแรกเนี่ยผมโฟกัสแค่แบบว่าให้มันเสร็จอะเหมือนแบบว่าคือไม่ได้ทำงานโลกนะแต่ว่าเหมือนแบบเน้นฟีลลิ่งมากกว่านะครับแต่ว่าอัลบั้ม2เนี่ยเหมือนแบบตอนนี้เราตั้งตัวกันได้แล้วเราจะต้องทำคุณภาพให้มันดีขึ้นนะครับซึ่งวันนี้อย่างแรกเลยครับที่ผมทำนะครับก็คือปกติบางอย่างเราไม่ได้อัดที่สตูดิโอบางอย่างผมอัดที่บ้านอะไรเงี้ยแต่ว่าวันนี้เราจะอัดสตูให้หมดจะพยายามอัดในสตูให้หมดนะครับ But then the verses it's very electric and the keyboards but then in the hook it's like band ฟังไม่รู้เรื่อง
นี่ไอตูนก็ไม่รู้เรื่องหรอกเอาจริงคือวันนี้เราใช้ภาษาอังกฤษคุยทั้งวันเลยแต่พอกำลังจะเริ่มอัดพี่สาวเอ็นบอกเอาแล้วนะครับ Okay, we should join in going and stuff the drum. Okay. โอเคครับสวัสดีครับมาพร้อมนะ เมื่อกี้ตอนคุณเตยอัดผมก็นั่งอยู่ข้างๆไงเขาก็พูดแบบโอ้ yes okay perfect man write it ผมก็บอกokay I write it เขาบอกชอบมาก พูดไทยได้ทำไมพูด จริงๆจุดจากอัลบั้ม1มาอัลบั้ม2มันมีความกดดันสูงแบบสูงเหี้ยเลยดีกว่าพี่องค็อกเทลบอกว่าอัลบั้ม2อยากให้ผมทำงานกับโปรดิวซ์หรือว่าคนอาเลนซ์เยอะขึ้นเหมือนเพลงในอัลบั้มนี้เราจะทำงานร่วมกับคนเก่งๆเยอะมากเราพยายามดึงศักยภาพใหม่ๆให้ตัวเองซึ่งวิธีการแต่งเพลงของอัลบั้มนี้มันก็ประมาณนั้นที่ประมาณว่าผมจะพยายามไปจับแนวอะไรสักอย่างที่มันไม่เกี่ยวกับทีมแมนดาวมาผูกไว้กับตัวเองให้ได้อย่างเช่นเพลงน้องก็คือหยิบแนวป๊อปพังมาปล่อยให้เวลามันก็เป็นเหมือนโอสคูลล็อกมันมีความยากในตัวของมันอยู่ทุกเพลงเลยครับคือโจทย์อีกอย่างหนึ่งในอัลบั้มนี้ก็คือทำสิ่งที่ยากให้ออกมาฟังง่ายนั่นแหละคือจุดเริ่มต้นของอัลบั้มนี้เลยวันนี้อัดเพลงเมาครับผมถือว่ารักมาเพลงแรกก็เป็นเพลงอินเตอร์ซะแล้วเราได้ใช้ไหมสูงกว่านี้ป่ะไม่มันยังเป็นที่เสียงมันคือต้องแหบไปเลยสุดที่กูทำได้ไหนเราดินี่แหละโอเคประมาณนี้นะมีลมได้ไหมมีสัตว์พอแล้วถึงแม้ว่าทรีแมนดาวจะรู้ครับว่าตัวเองอยากที่จะทำอะไรหรืออยากที่เดินไปในทิศทางไหนสุดท้ายแล้วมันก็หลีกเลี่ยงความยากที่จะต้องเจอไม่ได้อยู่ดีเพราะนอกเหนือจากแฟนเพลงครับที่จะไม่คุ้นเคยแนวเพลงแบบนี้จากศิลปินที่พวกเขาชอบแล้วตัวศิลปินเองเช่นเดียวกันครับที่ไม่เคยย่างก้าวเข้ามาในพื้นที่ตรงนี้และจะต้องท้าทายตัวเองพอสมควรมันคือการพุชลิมิตครับไปไกลให้มากกว่านั้นและก้าวแรกออกจากคอมฟอร์ทโซนของพวกเขาในครั้งนี้ผมก็อดคิดไม่ได้ครับว่ามีบ้างไหมที่พวกเขาคิดจะยอมแพ้ถ้าใช่พี่ในบอกว่าเธอไม่ต้องการเขาอันนี้มันก็จะเหนื่อยใช่ไหมแต่ในบอกว่าเธอไม่ต้องการเขาแล้วเบอร์แค่ตามนิยามชาวฉันสารภาพเลยแล้วก็ไม่เชื่อเธอแต่ว่าเสียงผมสูงกว่าพี่นิดนึงพี่อาจจะไม่ต้องสูงเท่าผมก็ได้เอาเสียงพี่เลยสวัสดีครับคุณกิตครับสวัสดีครับโอเคแต่บอกว่าเธอไม่ต้องการเขาแล้วเบอร์คือตามในนิยามชาวฉันสารภาพเลยกันไม่เชื่อเธอได้สารรูปเลิกผู้ที่เธอพอตัวเพียงแค่มาโรบอติงแค่ไม่คิดถึงว่าเว้ยเพื่อนพันวันให้เล่นกันในทรามันยาเราเลยเกลียดเทียมกันท่านออกยากจังแต่บอกว่าเธอไม่ต้องการเขาแล้วเบอร์คือตามในนิยามชาวฉันสารภาพเลยกันไม่เชื่อเธอได้สารรูปเลิกผู้ที่เธอพอตัวเพียงแค่มาโรบอติงแค่ไม่คิดถึงว่าเว้ยเพื่อนพันวันให้เล่นกันในทรามันยาเราเลยเกลียดเทียมกันท่านออกคิดว่าตรงไหนยากสุดก็ตรงแรปครับแล้วเมื่อกี้ที่แรปให้ฟังนี่คือแบบคือผมสอบอันนี้คือผลแบบเขาเรียกผลลัพธ์จากการซ้อมและอัดแล้วไปโชว์มาแล้วสัก 4-5 รอบอะไรเงี้ยครับแต่ว่าถ้าในพาร์ทของเพลงนี่คือก็รู้สึกว่าแรปเนี่ยยากสุดใช่แล้วแต่ละคนล่ะส่วนไหนยากสุดของเราอัลบั้มนี้แม่งโคตรแบบโคตรท้าทายตัวเองโคตรตะเกียกตะกายแล้วก็โคตรพยายามโคตร against ตัวเองคือแม่งความรู้สึกมันเยอะมากในอัลบั้มนี้คือทุกครั้งที่ปล่อยเพลงแม่งแบบเราไม่รู้เลยว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นอ่ะบางอย่างเราก็เดาถูกบางอย่างเราก็เดาผิดอ่ะเหมือนแบบเหมือนเพลงฝนตกใหม่แหละคือตอนปล่อยแม่งไม่คิดอะไรเลยคิดว่าแม่งแบบล้านวิวก็ดีใจแล้วอ่ะแต่แม่งมาถึง100 ล้านมันแบบมันดีนะมันดีมากแล้วแบบมันก็แอบแย่นะตรงที่ว่าบางเพลงอ่ะก่อนปล่อยคิดไว้แบบหนึ่งพอปล่อยออกไปแล้วฟีดแบ็กเป็นแบบนี้เรามองเพลงนั้นเปลี่ยนไปไม่ว่ามันจะแย่ลงหรือว่าดีขึ้น
ยกตัวอย่างเช่นแบบฝนตกไหมเราเฉยๆกับมันหมายถึงว่าเราชอบมันแต่เราไม่ได้แบบรู้สึกว่าแม่งเป็นเพลงที่มีคุณค่าอะไรเลยแต่พอปล่อยไปมัน100 ล้านเรารู้สึกว่าอุ้ยเพลงนี้แม่งแบบซักเซสเป็นเพลงที่แบบตำนานอะไรเงี้ยฟีดแบ็กส่งผลต่องานศิลปะในระดับที่ไม่เคยคิดว่าส่งผลเท่านี้มาก่อนเจอฉันตรงนี้ก็ฉันตรงนี้พี่มันไม่ใช่จริงๆเลยใช่ไหมเรามึงสวนไอ้คำสัญญาที่เธอได้พูดไว้โอเคชาติเธอจุดฉันตรงนี้กอดฉันตรงนี้เยี่ยมอยู่เลยเพลง 28 เพลงแรกของอัลบั้มเรียกว่าเป็นอินเทอร์ลูดก็ได้ครับผมรู้สึกว่ามันสรุปชีวิตผมในช่วงที่ผ่านมาดีมีความผิดหวังความหวังความเจ็บปวดทุกอย่างถูกพูดอยู่ในเพลงนั้นในระยะเวลาแค่1 นาทีกว่าๆเชื่อว่าไอเดียเผาอัลบั้มแรกกูชอบอ่ะ ไม่มึงก็เป็นสาว3 เส้นแล้วมึงก็เป็นโยนที่อะไรที่แบบเป็นอันเก่าๆมึงโยนที่อะไรเข้าไปโยนเข้าไปเยอะๆเดี๋ยวรอดูเลยทุกอย่างที่คุยกันรอดูเลยนะอินเทอร์ลูดเป็นแบบนี้เลยซีตีไฟเนี่ยมันเป็นพลังที่กระแทกให้ผมรู้สึกว่าผมเข้าใจว่าอายุ28ของผมตอนเนี้ยมันคืออะไรในเพลงเดียวเธอเป็นเหมือนดังแสงดวงดาวอยู่บนฟ้าไกลฉันทำได้แค่มองไม่มีทางครองเธอไว้มันเคยดีเพียงแค่ชั่วพริบตาตื่นมาแล้วเธอก็หายไปคนเราพอมันจะเปลี่ยนไปมันเปลี่ยนไปเลยดังนั้นผมเลยรู้สึกว่าเพลงนี้คือทั้งอัลบั้มในอัลบั้มคือเรื่องราวที่อยู่ในเพลงนี้ผมเลยรู้สึกว่ามัน powerful สำหรับตัวผมบ้างก็คือแม่งคือการปลดแอกแม่งคือการระเบิดแม่งคือการเผาอัลบั้มแรกทิ้งแล้วทุกคนก็จะรู้ในตอนอัลบั้มปล่อยเพราะว่าในอินเทอร์ลูดแม่งจะเหมือนแบบอธิบายไว้ว่าแม่งเกิดอะไรขึ้น ในทุกๆคนที่ผมสัมภาษณ์ครับในตอนท้ายผมจะถามถึงเพลงที่ชอบที่สุดหรือเพลงที่มีอารมณ์ร่วมมากที่สุดแต่ละคนครับให้เพลงที่แตกต่างกันด้วยเหตุผลที่ไม่เหมือนกันพี่ตูนชอบเพลงปล่อยให้เวลาเพราะว่ามันจำกัดความน้อยทุกครั้งที่คุณฟังคุณสามารถที่จะได้รับความรู้สึกใหม่ๆได้พี่กิตครับชอบเพลงไม่อยากชินเพราะว่าแม่งเพราะดีพี่เตครับชอบเพลงอินโทรลูดหรือเพลงเปิดของอัลบั้มนี้แต่พี่เสงครับกับเพลงโปรดของเขาไม่อยากให้เธอไม่สบายและนี่คือเพลงนึงครับที่แม้จะมีเนื้อร้องมีเนื้อหาแต่มันค่อนข้างที่ปลายเปิดพอสมควรบ้างมองว่าเป็นเพลงรักบ้างมองว่าเป็นเพลงเศร้าบ้างมองว่าเป็นเพลงที่ดูน่ากลัวแต่สำหรับคุณเสงครับเขาให้เปอร์สเปกทีฟหนึ่งที่ผมไม่เคยคิดมาก่อนผมชอบตรงนี้เพราะว่ามันเข้าตัวผมเต็มเลยในหลายๆครั้งเราโฟกัสกับงานเราโฟกัสกับการหาเงินจนเราแทบจะลืมสิ่งที่สำคัญที่สุดที่เราควรที่จะใส่ใจในหลากหลายครั้งมันคือเพื่อนส่วนมากมันคือครอบครัวมันอาจจะฟังดูคลีเช่ครับแต่เรามักที่รู้สึกเห็นความสำคัญกับสิ่งหนึ่งที่มันไม่มีอยู่ต่อไปแล้วและสำหรับผมนะครับเพลงนี้แหละที่มันจับใจความตรงนั้นได้ดีมากๆใครกันคือคนนั้นใครกันคือคนที่คุณสามารถที่ยอมตายด้วยได้คนหนึ่งที่คุณเป็นห่วงเขามากๆจนแค่ไม่อยากจะให้เขาไม่สบายตรงนี้แหละครับท่านผู้ชมจุดหนึ่งครับที่บ่งบอกว่า Three Man Down นั้นไม่ใช่แค่วงดนตรีธรรมดาเพลงของพวกเขาทุกอย่างที่เขานำเสนอมามันยกไปอีกระดับหนึ่งแล้วส่วนตัวเชื่อว่าทุกคนอินกับความเป็นครอบครัวอยู่แล้วฟังเพลงนี้ครั้งแรกดันไม่รู้สึกว่าเพลงนี้มันเป็นเพลงรักแบบหนุ่มสาววัยรุ่นดันแบบคิดถึงครอบครัวตัวเองอะไรเงี้ยส่วนตัวคือไม่รู้ว่าบ้านคนจีนคนอื่นเป็นหรือเปล่านะแต่บ้านเรามันเป็นเขาจะมีความไม่ค่อยกล้าแสดงออกในเชิงความรู้สึกดีๆให้กับกันในเชิงความรู้สึกดีด้วยนะในถึงถ้าเกิดกูจะด่ามึงกูกล้าด่าแต่ถ้าเกิดกูจะแสดงความรักกูไม่กล้าคือเรารู้แหละเราเป็นคนในครอบครัวเรารู้ว่าแบบคนในครอบครัวเขาก็รักอยู่แล้วพ่อแม่เขารักลูกอยู่แล้วเนี่ยพอมาเจอวงพอเข้ามาในวงก็ตกใจที่แบบไอเต้มันแบบเจอเพื่อนทุกครั้งมันหวัดดีทุกครั้งหวัดดีเสงไอตูนก็เป็นแรกๆก็แปลกนะแต่หลังๆรู้สึกว่ามันก็เป็นสิ่งหนึ่งที่ดีแล้วทุกวันนี้พวกเราก็ยังหวัดดีกันอยู่เจอหน้าแบบเฮ้ยเตหวัดดีตูนหวัดดี Three Man Down พวกเราไม่เหมือนกันเพราะไม่เหมือนกันจึงอยู่ด้วยกันได้ไอ้กิจอาจจะเป็นเพชรเป็นฟันเฟืองที่ทำจากเพชรผมอาจจะทำจากไม้ตูนอาจจะทำจากเหล็กเสงอาจจะทำจากทองคำโอมคืออิเลเมนต์ตรงกลางที่หมุนให้อีก4วงมันหมุนไปด้วยกันเป็นเหมือนจอยตรงกลางที่แบบหมุนใน4วงล้อเนี่ยไปด้วยกันดังนั้นโอมจึงมีความสำคัญในการรวบรวมสมาชิกทุกคน
ให้ทำงานได้อย่างเป็นจังหวะเดียวกัน เพลงนี้มันนันคิดย้อนไปว่าว่ะเวลาแต่ละคนมันก็ไม่ได้มีจำกัดทำไมเราไม่แสดงออกในความรู้สึกเชิงบวกให้มันเยอะๆถ้ามันไม่ได้เดือดร้อนใครถ้ามันไม่ได้เดือดร้อนตัวเองอะไรเงี้ยหลังจากนั้นเราก็เลยแบบเปลี่ยนไปเลยหมายถึงว่าตอนจะนอนก็แบบกูดไนท์ที่บ้านอะไรเงี้ยแรกๆก็เขินนะแรกๆก็ไม่กล้าแต่ว่าก็ทำช่วงนี้ก็ทำใช่ครับ ถ้าทุกคนเป็นแบบผมมันก็จะไม่มีงานถ้าทุกคนเป็นแบบกิจมันก็อาจจะเต็มไปด้วยปัญหาถ้าทุกคนเป็นแบบตูนมีเพลงแต่ว่าอาจจะขายไม่ได้ถ้าทุกคนเป็นแบบเสียงมีเงินแต่อาจจะไม่มีงานนั้นไม่รู้อะผมไม่ตอบไม่ได้ว่าข้อดีข้อเสียมันคืออะไรแต่โชคดีมากๆที่เราไม่เหมือนกันพยายามพูดออกไปสิ่งดีๆบนโลกเราแม่งมีคำพูดลบๆมาเยอะแล้วยิ่งช่วงถ่าย MV วันถ่าย MV คือแบบคิดมากเลยคิดว่าแบบจะพูดอะไรกับที่บ้านแบบเยอะแยะไปหมดเลยพออยู่หน้ากล้องจริงก็แบบพูดไม่ไหวมันแบบรู้สึกเยอะใช่ความรู้สึกเยอะใช่ความยากของอัลบั้มที่ 2 นี้ไม่ได้มีแค่เพลงครับจากที่เรารู้กันครับว่าอัลบั้มที่1เนี่ยเพลงค่อนข้างที่จะมั่วพอสมควรเพราะฟังก์ชันของมันคือการออกแบบมาให้ดังที่สุดเท่าที่จะทำได้ฉะนั้นคอนเซปต์ของมันจึงไม่ได้ถูกวางแผนมาตั้งแต่ต้นและกว่าอัลบั้ม1จะจบได้นะครับมันก็ใช้เวลาหลากหลายปีซึ่งนั่นเป็นเรื่องปกติแต่ในอัลบั้มที่2นี้แนวทางมันชัดเจนมากขึ้นเขารู้ว่าพวกเขาอยากที่จะทำอะไรจริงๆและสิ่งหนึ่งที่ต้องตามไปกับเพลงได้ก็คือภาพซึ่งความยากในการทำ MV หรือออกแบบโดยรวมนั้นถือว่ายากเป็น2 เท่าเหมือนเราตั้งมิชชั่นว่าเราอยากมี MV หรือว่ามีภาพในการนำเสนอที่มันดูเป็นชิ้นงานที่เราชอบในทุกๆชิ้นงานนะครับมันอาจจะต้องแบบมีความเหมือนแบบซินิมาติกขึ้นมีความเป็นภาพยนตร์หรือว่าถ้าตั้งใจจะไม่เป็นแบบนั้นก็ต้องให้ชัดว่าเราไม่ได้ตั้งใจจะทำเป็นแบบนั้นมันไม่จำเป็นว่ามันจะต้องเท่ขึมเครียดโกรธตลอดเวลามันมีอิเลเมนต์อื่นด้วยครับเราต้องเข้าใจวงเข้าใจแก่นเข้าใจนิยามของอัลบั้มมันถึงจะทำงานได้ไม่ใช่แค่ดูแค่ว่าอ๋ออัลบั้มใหม่ทีแมนดาวนี่แดงดำเท่จบทำออกมามันไม่ใช่แค่นั้นไงภาพอัลบั้มมันเลยดูแข็งแรงว่าแบบเฮ้ยเขาดูจริงจังขึ้นโตขึ้นเปล่าไม่ใช่วิธีการนำเสนอมันสุแบบมันชัดเจนมากขึ้นใช่ครับอยู่ทำไมมึงอยู่ทำไมเก้าอี้แดงเก้าอี้แดงมันไม่มีอะไรหรอกพี่โอ้โหประตูบอสโอ้พระเจ้าเปิดเข้าไปยังไงนะประตูบอสอันเนี้ยเดี๋ยวเวียนถ่ายจ้างหนึ่งคืนให้มึงนอนนี่เอาปะไม่เอาคนเดียวแล้วไม่เอาแต่ว่ามึงอย่าเพิ่งถ่ายเลยจริงนี่แบบอย่าเพิ่งถ่ายอะไรแถวนี้เยอะนะอย่าเพิ่งเก็บภาพอะไรอ่ะและนี่ก็คือเรื่องเล่าพิศวงเมื่อ4 หนุ่มแห่งวง Three Man Down ได้เดินทางออกนอกจังหวัดเพื่อไปถ่าย MV เพลงใหม่ของพวกเขาซึ่งจะต้องถ่ายกันในเวลากลางคืนทุกอย่างปกติดีจนกระทั่งตอนที่เตกำลังถ่ายฟุตเทจเพื่อนำมาใส่ในสารคดีนั้นประตูก็ได้เปิดขึ้นอย่างปริศนาเตหันกล้องไปเดินไปช้าและค้นพบว่าไอ้เก่งมันบอกว่ามันอยากได้ฟุตมึงอ่ะอยากได้ฟุตมึงเยอะๆเยอะนะ
สุดผมก็เข้าใจครับตลอดที่ผ่านมาครับผมมองแค่พวกเขาเป็นนักดนตรีและโปรดักต์ของเขาสิ่งที่เขานำเสนอคือบทเพลงแต่มันไม่ใช่เลยครับไม่ใช่เลยสักนิดเพราะเพลงครับมันเป็นแค่ส่วนหนึ่งไม่ว่าพวกเขาจะทำเพลงแนวไหนตัดสินใจจะทำอะไรหรือจะใช้ชีวิตยังไงทั้งหมดนั้นครับมันคือ Three Man Down ทั้งสิ้นเพราะว่าสิ่งที่พวกเขานำเสนอนั้นมันไม่ใช่วงดนตรีแต่ว่ามันคือการใช้ชีวิตโปรดักต์ของ Three Man Down สุดท้ายแล้วมันคือตัว Three Man Down เองแทนที่ Play Safe ทำเพลงให้ฮิตและหายจากไปพวกเขาได้ตัดสินใจพวกเขาได้เลือกที่จะเป็นตำนานและไม่ว่ามันจะสำเร็จหรือไม่อย่างน้อยพวกเขาก็ไม่เสียใจที่ได้ทำมันตอนเราคุยในอัลบั้ม2เรารู้ว่าเราทำแบบเดิมไม่ได้ละต่อให้เราอยากทำเราก็ทำไม่ได้ผมรู้สึกว่าคนเรามันก็ move ไปข้างหน้าการทำอะไรที่มันเหมือนเดิมผลลัพธ์มันก็เท่าเดิมและแย่ลงดังนั้นเราเสี่ยงกับอะไรใหม่ๆที่มันไม่มีใครรู้ว่ามันจะเป็นอะไรมันสะใจกว่าแต่ว่าถามว่าเราจะทำเหมือนเดิมตลอดมันก็จะได้ผลลัพธ์ที่เหมือนเดิมอะหรือว่ามันจะได้ผลลัพธ์ที่ต่ำกว่าเดิมโลกมันหมุนไปตลอดเวลาการที่เราเดินอยู่กับที่มันไม่ได้แปลว่าเราอยู่ที่เดิมมันแปลว่าเราค่อยๆถอยหลังถ้าเราอยากนำเราต้องวิ่งมันไม่ได้หมายถึงว่ากูจะไม่ทำแบบอัลบั้มแรกแล้วแต่หมายถึงประมาณว่ากูพอใจกับอัลบั้มแรกแล้วกูโอเคกูรู้สึกว่าเหมือนแบบอัลบั้มแรกแม่งเพอร์เฟกต์แล้วอะเราจะไปทำมันอีกทำไมเราอยากเป็นวงที่อยู่ได้ตลอดเหมือนแบบต่อให้เราไม่ปล่อยเพลงไปอีก10 ปีแต่เรากลับไปเล่นมิวสิกเฟสติวัลแล้วคนอินเพราะแนวเพลงของเราแม่งแบบแข็งแกร่งเพลงฮิตเรามีแล้วเราขาดความเป็นแบบนี่แหละแม่งคือ Three Man Down เราขาดเพลงที่แบบขึ้นมาแล้วแบบเฮียเพลงนี้แม่งคือเพลงนี้ว่ะอะไรแบบเนี้ยสุดท้ายแล้วอยากให้ Three Man Down เป็นสิ่งที่แบบยังรับรู้ได้ถึงแอมเบียนที่ไม่เปลี่ยนไปแค่โลโก้ก็ได้ผมอยากแบบวันหนึ่งพวกผมตายห่าไปแล้วเลิกเล่นดนตรีกันมาแล้วแยกไปแบบแก่กันหมดแล้วแต่โลโก้ที่มันดาวมันจะต้องส่งพลังงานนั้นได้เหมือนเดิมผมว่าโลโก้ Three Man Down อยากให้เป็นแบบนั้นมันต้องใช้ความกล้าแล้วไอ้การที่เรายังกล้าอยู่มันคือเหตุผลที่เรายังเล่นดนตรีอยู่วันไหนที่เราไม่ตื่นเต้นกับมันเราเฉยๆกับมันผมว่าวันนั้นผมจะเลิกเล่นดนตรีมันอาจจะเป็นช่วงทำอะไรบ้าๆหรือเป็นช่วงที่แบบเราสามารถสนุกได้ในครั้งสุดท้ายละก่อนที่เราจะ30แล้วเราก็เปลี่ยนความคิดต้องขยับไปจุดที่สูงกว่านี้วงเราจะต้องมีเอกลักษณ์มากกว่านี้เราอยากเป็นตำนานเราไม่ได้อยากดังแล้วหายไปรู้สึกว่าเราเต็มที่กับมันเราเต็มที่มาตลอดตั้งแต่เริ่มไม่เคยไม่เต็มที่ไม่มีวันไหนไม่เต็มที่กับมันแม้แต่กระทั่งไปทำงานอื่นก็จะทำเพื่อวงตลอดไม่มีงานไหนทำเพื่อตัวเองครับ